นมัสการท่านอาจารย์คือวันนี้เป็นวันที่พวกเรามีโอกาสได้มาพบกันด้วยเหตุที่ว่าจะมาเผาศพคุณวีระต่อสุวรรณหลวงพ่อก็ไม่ค่อยคุ้นกับคุณวีระเท่าไหร่นะเจอไม่กี่ครั้งที่คุ้นกับลูกสาวลูกชายลูกเขยมีอย่างละหนึ่งนะลูกสาวคนหนึ่งลูกชายคนหนึ่งลูกเขยอีกคนหนึ่งนะ3 คนนี้เขาก็ทำหน้าที่ของเขาเต็มที่แล้วดูแลพ่อดูแลแม่มานะแม่เสียไปก่อนเหลือแต่พ่อตอนหลังไม่สบายมากต้องดูแลใกล้ชิดการที่เรามีโอกาสได้ดูแลพ่อแม่นะก็เป็นบุญของเราแล้วเราได้ทำหน้าที่ของลูกอย่างสมบูรณ์พระพุทธเจ้าท่านก็สอนไว้อย่างการปฏิบัติกับพ่อแม่อะไรเนี่ยให้ความเคารพให้การเลี้ยงดูท่านเคยเลี้ยงเรามาเราก็เลี้ยงท่านตอบจะสอนกันอย่างนี้เมื่อล่วงลับไปแล้วเราก็ทำบุญทำทานอุทิศให้ชีวิตหลังความตายมันมีอยู่คนซึ่งไม่เคยศึกษาไม่เคยปฏิบัติบางคนก็อาจจะคิดว่าถ้าตายแล้วสูญไปเลยถ้าเราเคยศึกษาหรือโดยเฉพาะถ้าเราเคยปฏิบัติธรรมแล้วเราเห็นนะเรารู้เราเห็นภพภูมิต่างๆนะมันซับซ้อนกันอยู่เยอะแยะนะ31ภูมิซ้อนกันไม่ได้มีมิติอันเดียวอย่างที่เราเห็นนะซ้อนกันอยู่เยอะแยะความตายมันก็แค่การเปลี่ยนภพจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งตัวที่จะกำหนดว่าเราจะไปดีหรือไปไม่ดีอยู่ที่ตัวกรรมของเรานั่นเองเมื่อเราต้องฝึกตัวเองนะสร้างคุณงามความดีให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในความเป็นจริงแล้วคนทั่วไปก็คิดว่าเราแก่ลงมาเนี่ยนะแล้วก็มีลูกมีหลานเป็นที่พึ่งอะไรเงี้ยหรือไม่มีใครเลี้ยงมีเงินหน่อยก็จะไปเข้าสถานเลี้ยงคนชราอันนี้เราก็ยังต้องพึ่งคนอื่นมันเป็นการพึ่งทางร่างกายแต่จิตใจเรานั้นเราพึ่งใครไม่ได้เราต้องพึ่งตัวเองให้ได้ถ้าเราภาวนานะเราจะเห็นสัตว์ทั้งหลายนะมันหมุนเวียนไปบางตัวก็ดีขึ้นนะบางตัวก็เลวลงหมุนไปเรื่อยๆตัวที่กำหนดว่าชีวิตเราข้างหน้าจะดีหรือจะเลวคือตัวกรรมนั่นเองเป็นเครื่องกำหนดแล้วถ้ากรรมเนี่ยมันมีหลายระดับมีการให้ผลที่แตกต่างกันอย่างถ้าเป็นกรรมที่ใหญ่ๆนะเรียกครุกรรมมีทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่วถ้าเรามีครุกรรมเนี่ยเวลาเราจะตายนะครุกรรมจะให้ผลก่อนครุกรรมฝ่ายดีอย่างเช่นเราได้สมาบัติได้ฌานเราได้ฌาน1 2 3 4 5 6 7 8นะแล้วจิตเราทรงฌานอยู่ในขณะที่ตายอำนาจกรรมที่เราทรงฌานส่งผลเราไปพรหมโลกไปได้ไม่ไปที่อื่นแต่ถ้าเราทำกรรมชั่วทำอนันตริยกรรมอย่างฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ฆ่าพ่อฆ่าแม่นี่ดูง่ายฆ่าพระอรหันต์นี่ดูลำบากเราไม่รู้ว่าใครเป็นพระอรหันต์อีกตัวหนึ่งที่เป็นอนันตริยกรรมคือทำสงฆ์ให้แตกแยกทำสงฆ์ให้แตกแยกเนี่ยฆราวาสทำไม่ได้นะสงฆ์แตกแยกเนี่ยต้องสงฆ์กับสงฆ์แตกแยกกันงั้นอนันตริยกรรมตัวเนี้ยฆราวาสทำไม่ได้ทำได้3 ข้อ
ฆ่าพ่อฆ่าแม่นะแล้วก็อะไรลืมละฆ่าพระอรหันต์นะฆ่าพระอรหันต์ถ้าเรามีกรรมที่ดีนะที่รุนแรงครุกรรมฝ่ายดีเราไปเกิดในที่ดีแน่นอนถ้าเรามีครุกรรมฝ่ายชั่วนะไม่ว่าเราจะเคยสร้างความดีมาแค่ไหนครุกรรมฝ่ายชั่วจะให้ผลก่อนตัวอย่างเทวทัตนะเทวทัตไม่ใช่คนกระจอกงอกง่อยนะถ้าเทวทัตกระจอกงอกง่อยเนี่ยก็จะไม่ใช่คู่ชกของเจ้าชายสิทธัตถะฝีมือต้องใกล้เคียงกันถึงจะสู้กันได้แต่เทวทัตเนี่ยก็จะขี้ฉาขี้ฉาอยากใหญ่ได้ทำอนันตริยกรรม2 ข้อทำกรรมที่หนักๆคือทำพระพุทธเจ้าบาดเจ็บท่อเลือดอันหนึ่งแล้วก็ทำให้สงฆ์แตกแยกอีกข้อหนึ่งเทวทัตถึงจะมีคุณงามความดีมากมายแต่พอตายปั๊บเนี่ยตกอเวจีทันทีเลยนะเพราะอนันตริยกรรมจะให้ผลก่อนแต่พอเขาขึ้นจากอเวจีได้นะเขาจะภาวนาต่อได้นะแล้ววันหนึ่งเขาจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านะเพราะบารมีเขาเยอะนะปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยบารมีมากกว่าพระโมคคัลลาภสารีบุตรอีกนะเพราะฉะนั้นความดีกับความชั่วไม่ลบล้างกันนะอย่างบางคนบอกทำชั่วเยอะๆแล้วหวังว่าไปทำดีทดแทนนะมันไม่เกี่ยวเลยนะความดีก็มีผลของความดีความชั่วก็มีผลของความชั่วเพราะงั้นความชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่านี่มันมีกรรมอีกชนิดหนึ่งนะถ้าเราไม่มีครุกรรมเราไม่ได้ทำอนันตริยกรรมเราไม่ได้มีสมาบัติ8นะเข้าฌานไม่ได้อะไรมันมีกรรมอีกตัวหนึ่งเรียกอาจินกรรมกรรมที่ทำบ่อยๆทำจนเคยชินเป็นนิสัยเป็นสันดานนะกรรมตัวนี้ถ้าไม่มีอนันตริยกรรมนะตัวนี้มันจะให้ผลจะพาเราไปเกิดจะดีหรือจะไม่ดีก็อยู่ที่อาจินกรรมที่เราทำเมื่อก่อนหลวงพ่อรู้จักคนแก่คนหนึ่งเดี๋ยวนี้เราแก่แล้วเมื่อก่อนเราเรียกเขาคนแก่เพราะเขาแก่กว่าเรายังหนุ่มนะรู้จักลูกสาวเขามีลูกสาว2 คนขยันภาวนานะพ่อเนี่ยภรรยาตายไปตั้งนานแล้วไม่ยอมมีเมียใหม่นะเพราะว่ารักลูกดูแลลูกอย่างดีเลยนะยอมไม่มีเมียใหม่อีกนะทั้งที่มีเงินนะแต่ก็ไม่ยอมมีแล้วข้อเสียของเขามีก็คือชอบกินเหล้าแล้วไม่ใช่กินเหล้าธรรมดานะทุกวันจะชวนเพื่อนมากินเหล้าที่บ้านแล้วก็จะให้ลูกน้องเนี่ยฆ่าไก่ทุกวันนะเลี้ยงไก่ไว้เยอะก็จะฆ่าไก่ทุกวันให้ฆ่าไก่ทุกวันให้เอามาทำอาหารแกล้มเหล้ากันนะกินเหล้าเมาแล้วก็สีซอกันนะสนุกสนานมีความสุขนะถามว่าตอนนั้นเขามีความสุขไม่มีตอนที่เขาจะตายนะอย่าถามนะว่าใครเป็นคนเห็นนะมีพระท่านเห็นนะไม่ใช่หลวงพ่อหรอกนะบอกไม่ได้ว่าองค์ไหนตอนจะตายจิตมันเกิดนิมิตนะเห็นไก่จิตมันก็วิ่งไปที่ไก่เลยนี่พอดีพระองค์นั้นท่านอยู่ท่านเป็นพระซึ่งมีอภิญญาอยู่ท่านรีบแผ่เมตตาให้นะกระตุ้นเขาก็ลืมไก่ไปพอลืมไก่ไปนะก็เห็นมดดำอีกแล้วเพราะเป็นคนเกลียดมดดำมดแดงไม่เกลียดแต่มดดำก็แปลกดีนะแล้วเวลาเห็นมดเดินมาเนี่ยตัว1 2ตัวเขาจะไม่ทำอะไรนะเขาจะรอให้มันเข้าแถวก่อนเวลามดเดินจะเป็นแถวยาวๆจะบี้ตั้งแต่หัวแถวถึงท้ายแถวชอบมากเลยสนุกไม่รู้ทำเพราะอะไรแต่ว่าไม่รู้ทำเพราะว่าสนุกหรือว่าเพราะเกลียดมดดำนะมดแดงก็ไม่บี้คงกลัวมันกัดเนาะมดดำมันสู้ใครไม่ได้ตอนจะตายนะ
อยู่โรงพยาบาลก็โวยวายตลอดเวลามดดำมาขึ้นเตียงอยู่โรงพยาบาลนั้นนะโวยวายตลอดเวลาเลยให้พยาบาลให้ลูกหลานมาช่วยกันจับมดหน่อยมดมันขึ้นมารำคาญเต็มทีแล้วเขาไปดูไม่มีมดสักตัวเนี่ยจิตที่มันเป็นอกุศลจนเคยชินนี่ฆ่ามดจนเคยชินฆ่าไก่จนเคยชินตอนฆ่าไก่ไม่ได้เจตนาอะไรหรอกนะไม่ได้คิดมากจะทำอาหารเลี้ยงเพื่อนส่วนที่ฆ่ามดเนี่ยสะใจเวลาที่ตายครั้งหนึ่งเห็นไก่พอพระท่านช่วยได้เห็นมดอีกแล้วนอนอยู่บนเตียงแล้วก็เห็นแต่มดจิตเนี่ยเศร้าหมองกรรมตัวนี้เรียกว่าอาจินกรรมกรรมที่ทำจนเคยชินทำเป็นประจำถ้าไม่มีครุกรรมไอ้กรรมตัวนี้จะให้ผลสุดท้ายก็ไปทุกขติขนาดลูกหลานภาวนานะนิมนต์ครูบาอาจารย์ช่วยกันไม่ได้กรรมใครกรรมมันช่วยไม่ได้ไปทุกขติไปเป็นอสุรกายพวกเราอาจจะไม่เคยเห็นอสุรกายกับเปรตไม่เหมือนกันนะเปรตหล่อๆก็มีนะเปรตสวยๆก็มีอสุรกายมันดูน่าเกลียดน่ากลัวลูกสาวคนเล็กภาวนาเก่งก็เรียกลูกชายลูกของลูกสาวเรียกหลานนั่นแหละบอกเรามาช่วยกันสวดมนต์แผ่เมตตาให้คุณตาตายแล้วก็ลงมือสวดมนต์นะตอนเย็นตอนค่ำสวดกันใหญ่แล้วก็แผ่กำหนดจิตขอให้พ่อมารับส่วนบุญด้วยพออธิษฐานจิตอย่างนี้นะเข้าสมาธิเขาดีพออธิษฐานเนี่ยมันมีผลทันทีเลยอสุรกายมันไม่ได้ถูกขังนะมันเดินเพ่นพ่านได้นะแถวนี้ก็อาจจะมีก็ได้นะเดินเพ่นพ่านนะคืนนี้มันอาจจะตามพวกเรากลับไปบ้างก็ได้ถ้าพวกเรามีบุญนะอยากไปอยู่ด้วยนะเนี่ยพออธิษฐานจบปุ๊บหมาบรรเลงเลยหมาหอนก็แปลกนะคนไทยจะเชื่อว่าถ้าผีมาหมาต้องหอนนะไอ้นี่มันก็หอนจริงๆแต่หลวงพ่อก็เคยเจอนะประเภทผีมาหมาหอนเนี่ยมันจริงๆเลยแต่มันหอนไม่เหมือนตอนติดสัตว์นะมันหอนสำเนียงคนละแบบกันถ้าเคยชินเคยฟังนะเราจะฟังรู้เลยว่าอ๋อหมาบอกว่าผีมาแล้วนะผีมาตาโบอะไรอย่างเงี้ยนะหมามันจะบอกนะถ้ามันจะร้องเรียกตัวเมียเนี่ยหอนก็จริงนะแต่มีเสียงหวานด้วยนะมีเสียงหวานเจือปนเนี่ยพอบอกให้คุณตามารับส่วนบุญนะมาจริงๆนะหมาหอนมาเลยแล้วก็เหม็นหึ่งไปทั้งบ้านเลยนะเหม็นมากเลยลูกสาวที่แสนดีที่อุตส่าห์ภาวนาขอให้พ่อมารับส่วนบุญนะเปลี่ยนใจแล้วพ่อไม่ต้องมาลำบากหรอกนะเดี๋ยวจะส่งไปให้นะนี่ความรักความรักที่เอาแน่นอนอะไรไม่ได้หรอกอยากให้พ่อไม่ตายพอพ่อตายอยากให้มารับส่วนบุญพอมาจริงๆนะบอกอย่ามาเลยเดี๋ยวลำบากเดี๋ยวส่งไปให้นะส่งไปให้เนี่ยกรรมตัวอะไรที่ทำให้เขาต้องเกิดมาเป็นอสุรกายเป็นกรรมเรียกอาจินกรรมกรรมที่ทำจนเคยชินนะทำแล้วทำอีกทำมันทุกวันเนี่ยเคยชินเพราะฉะนั้นพวกเราต้องระมัดระวังนะถ้าเรามีอะไรที่ไม่ดีอย่างผู้หญิงจำนวนมากจะขี้บ่นเป็นกรรมที่ไม่ดีนะเรียกว่าพูดเพ้อเจ้อนะแล้วบางทีก็ทำร้ายจิตใจสามีภรรยาสามีทำร้ายจิตใจลูกอะไรเงี้ยนะก็เป็นอาจินกรรมเหมือนกันนะบ่นมันทุกวันเลยตอนสาวๆก็ไม่ค่อยบ่นนะนานๆบ่นทีพอแก่แล้วทักษะมากบ่นมันทุกวันบ่นมันทุกเรื่องนะจริงไหม มีผู้ใหญ่หลายคนท่านพยักหน้าจริงเนี่ยนิสัยขี้บ่นนะมันเสียยังไงมันเป็นมุสาวาทนะเป็นมุสาวาทพูดไม่ดีพูดเพ้อเจ้อพูดแล้วเบียดเบียนคนอื่นอะไรเนี่ย
ถ้าเราทำจนเคยชินเรานึกว่าไม่มีผลนะมีนะถ้าไม่มีกรรมตัวอื่นให้ผลตัวนี้มันจะให้ผลนะอาจินกรรมจะให้ผลนี่มันมีกรรมอีกตัวหนึ่งเรียกอาสันกรรมอาสันกรรมเนี่ยเป็นกรรมที่จิตมันเข้าไปจับในวาระสุดท้ายของชีวิตนะมันเป็นจิตเข้าไปตะครุบอารมณ์ตัวนั้นพอดีถ้าหากไม่มีครุกรรมนะไม่ได้มีอาจินกรรมอะไรที่เด่นชัดไอ้กรรมตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะให้ผลตัวไม่ใช่ตัวสุดท้ายนะตัวที่สามเนี่ยจะให้ผลนะเรียกอาสันกรรมกรรมตอนใกล้ตายนะในคัมภีร์ของเรามีนะในอรรถกถาธรรมบทเนี่ยพูดถึงลูกชายของเศรษฐีคนหนึ่งเศรษฐีคนนี้ขี้เหนียวที่สุดนะเวลาทำเครื่องประดับให้ลูกชายก็ต้องทำไม่งั้นเดี๋ยวคนดูถูกอุตส่าห์ทำตุ้มหูให้ตุ้มหูนี่ไม่มีลวดลายเพราะค่าทำลวดลายมันแพงแกขี้เหนียวแกมีเงินเยอะนะแกขี้เหนียวก็เลยทำตุ้มหูเกลี้ยงให้นะลูกชายก็เลยชื่อในตุ้มหูเกลี้ยงนะภาษาบาลีมีนะนี่ลูกชายไม่สบายอิตาพ่อเนี่ยหวงเงินขี้เหนียวลูกไม่สบายเดี๋ยวมันก็หายเองแหละนะคิดว่าเดี๋ยวมันก็หายมันก็ไม่หายนะมันก็เจ็บหนักมากขึ้นนะแกก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วจะไปตามหมอมันก็เปลืองอุ้มลูกชายมาวางตากแดดไว้หน้าบ้านให้ได้รับแสงแดดอะไรเงี้ยเพื่อจะสบายขึ้นนะตากแดดไว้นี่ตอนนั้นพระพุทธเจ้าท่านไปบิณฑบาตท่านไปเห็นไอ้เด็กคนนี้เข้านะรู้ว่าเด็กคนนี้ยังมีบุญอยู่นะแต่ถึงวาระจะตายแล้วเพราะพ่อขี้เหนียวนะไม่ยอมรักษาพระพุทธเจ้าท่านก็แผ่พระรัศมีไปเด็กนี้นอนหันหน้าเข้าฝาผนังพระเจ้าเดินมาริมถนนก็แผ่รัศมีไปเด็กนี้เห็นรัศมีของพระพุทธเจ้าแสงอะไรสว่างสดใสนุ่มนวลแสงรัศมีของจิตที่ดีงามนะมันไม่ได้สว่างแสบตาเหมือนสปอตไลท์นะสว่างนะแต่มันสงบมันร่มเย็นเห็นแล้วมันสดชื่นเห็นแล้วมีความสุขนายตุ้มหูเกลี้ยงนี้ก็หันไปดูเอี้ยวตัวไปดูเห็นพระพุทธเจ้าจิตเนี่ยเกิดปีติขึ้นไม่มีอะไรจะทำบุญนะแค่ไหว้นะแค่ไหว้แล้วขณะนั้นก็ตายพอดีตัวเนี้ยแค่บุญตัวเนี้ยนะก็ทำให้เกิดเป็นเทวดาได้นะเขาเรียกว่าเป็นอาสันกรรมกรรมที่ทำตอนใกล้จะตายนะเนี่ยกรรมมันจะมีหลายระดับนะอีกตัวหนึ่งเป็นกรรมเล็กๆน้อยๆนะไม่ค่อยมีผลอะไรกรรมที่ไม่ค่อยสมประกอบอย่างพวกเราทำบุญเนี้ยทีแรกเรามีศรัทธาเราอยากทำบุญนะพอทำไปแล้วเกิดเสียดายนะก่อนทำอยากทำสดชื่นดีใจระหว่างทำก็ปลื้มใจพอทำเสร็จแล้วเสียใจเสียดายเนี่ยกรรมตัวนี้นะเป็นกรรมที่ไม่ดีไม่สมประกอบนะเป็นกรรมเล็กน้อยก็จะให้ผลถ้าไม่มีกรรมตัวอื่นให้ผลเคยสมัยพุทธกาลก็มีพระองค์หนึ่งนะท่านเย็บผ้าเย็บจีวรนะเย็บแล้วตาไม่ค่อยเห็นอายุเยอะเข็มเนี่ยไปแทงตัวเรนตัวเล็กๆมันอยู่ที่ผ้าจีวรแล้วไม่เห็นไปแทงมันตายนะเนี่ยเป็นกรรมเล็กน้อยมากเลยแต่กรรมอื่นของท่านไม่มีนะพอท่านตายนะท่านก็ไปเกิดเป็นพระเห็นไหมหรือเป็นอะไรจำไม่ได้นะน่าจะเป็นพระไอ้ตัวเรนนะมันไปเกิดเป็นนายพรานไอ้นายพรานเนี่ยมันเห็นพระเดินมามันก็พระเดินมาแล้วเราไม่ควรจะถืออาวุธไว้นะพระเห็นแวบๆแล้วพระหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้พระคงจะกลัวว่าเราถือหอกอยู่แกก็เลยเอาหอกแล้วพุ่งเข้าไปในดงไม้ในกอไม้ในพุ่มไม้พระนั้นไปหลบอยู่ตรงนั้นนะถูกหอกแทงตายนี่กรรมเล็กน้อยให้ผลนะ
กรรมเล็กน้อยก็ไม่มีตัวอื่นจะให้ผลแล้วนะเพราะฉะนั้นกรรมนะถ้ากรรมชั่วไม่ว่าเล็กแค่ไหนไม่ทำได้ดีที่สุดนะเนี่ยเรื่องของเวรของกรรมนะเราก็ทำกรรมดีของเราให้มากๆนะทำกุศลกรรมบทกุศลกรรมบท10 ข้อพยายามทำไว้อกุศลกรรมบท10 ข้อพยายามละเสียกุศล10 ข้อมันส่วนใหญ่มันจะอยู่ในเรื่องศีล 5ทางใจเราทางกายเรางดเว้นการฆ่าสัตว์ศีลข้อ 1รักษาไว้ข้อ 2ละเว้นการลักทรัพย์ข้อ 3ละเว้นการประพฤติผิดในกามนี่เป็นกรรมฝ่ายดีนะงดเว้นการทำชั่วทางวจีกรรมมี4 ประการนะพวกเราจะมีนะไอ้3 ข้อแรกพวกเราอาจจะไม่มีนะฆ่าคนโน้นฆ่าสัตว์ขโมยอะไรเงี้ยพวกเราอาจจะไม่ได้ทำหรือประพฤติผิดในกามเราไม่ได้ทำนะบางคนมีพรสวรรค์นะเกิดมาหน้าตาน่าเกลียดเนี่ยจีบใครก็ไม่สำเร็จเราไม่ได้ประพฤติผิดในกามนะอันนี้ไม่ได้เจตนานะอยากประพฤติแต่ไม่มีปัญญาประพฤตินี่ไม่ใช่ศีลนะศีลเนี่ยมีโอกาสทำผิดแล้วไม่ทำนะงดเว้นเนี่ยถึงจะเป็นศีลนะอย่างอายุ90 ปีนะอยากเป็นชู้กับคนอื่นนะเป็นไม่ไหวอันนี้ไม่ใช่ว่ามีศีลแต่ว่าไม่มีแรงจะทำชั่วนะนี่พวกเราทางกาย3 อย่างนะก็คือศีลข้อ 1 2 3นั่นเองให้ละเว้นซะให้รักษาศีล3 ข้อนี้ไว้นะเนี่ยจิตของเราเป็นบุญเป็นกุศลแล้วนะทางวาจา4 ข้อพูดเท็จนะพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดคือพูดให้เขาตีกันทุกวันนี้เยอะนะในโซเชียลเราชอบไปคอมเมนต์ไปออกความเห็นนะออกความเห็นตรงนี้คนอื่นมาอ่านแล้วกิเลสเขาแรงขึ้นนะเขาก็ไปด่ามันเริ่มต้นใครสักคนหนึ่งไปด่าใครสักคนหนึ่งนะพอเริ่มอย่างนี้ปุ๊บมันจะมีคนเข้าไปช่วยกันด่านะไอ้พวกพลอยพยัคฆ์เนี่ยนะมันไปกระตุ้นนะทำให้คนอื่นเขาเกิดโทสะขึ้นมายิ่งด่ากันใหญ่นะอันเนี้ยเรียกว่าส่อเสียดนะพูดส่อเสียดบาปมากนะบางทีเข้าถึงขนาดฆ่ากันตายพูดโกหกนะพูดโกหกก็หลากหลายนะเช่นเขาทำไม่ดีเราก็บอกดีจังเลยนะจะไปจบสอพลอที่โกหกเขานะทำให้เขาชั่วมากกว่าเก่าอีกเขาไม่รู้ผิดชอบชั่วดีอีกอันหนึ่งก็คือพูดคำหยาบทุกวันนี้คนไทยเราพูดคำหยาบจนเคยชินแล้วนะเมื่อก่อนเด็กผู้ชายจะพูดคำหยาบทุกวันนี้เด็กผู้หญิงพูดคำหยาบนะไอ้เหี้ยไอ้หาไอ้สัตว์อะไรเขาพูดกันอย่างนั้นเลยนะคุยกันเด็กผู้ชายยุคนี้เรียบร้อยนะเรียบร้อยหน่อมแนมติ๋มนะเนี่ยผู้ชายกลับข้างเลยนะส่วนมากผู้ชายไม่หยาบคายแล้วเดี๋ยวนี้ผู้ชายสุภาพเรียบร้อยนุ่มนวลผู้หญิงเนี่ยโอ้โหปากมันน่ากลัวนะพูดคำหยาบนะไม่ว่าผู้หญิงพูดหรือผู้ชายพูดนะมันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละมันเคยตัวเราทีแรกเราก็พูดไม่ดีก่อนพอพูดไม่ดีมันค่อยๆหล่อหลอมความคิดเราความคิดเราต่อไปก็ชั่วมันเคยชินที่จะชั่วมันก็จะชั่วง่ายขึ้นนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามพูดนะพูดให้มันถูกกาลเทศะบางองค์ครูบาอาจารย์บางองค์ท่านพูดกูพูดมึงหลวงพ่อคูณพูดกูพูดมึงอันนี้ไม่ได้พูดคำหยาบนะมันเป็นภาษาของท่านอย่างนั้นแต่พูดมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็พูดมาอย่างนั้นเคยชินอันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นคำหยาบอะไรแต่ถ้าพูดแล้วใจหยาบด้วยเนี่ยเป็นคำหยาบจริงๆของท่านพูดแล้วใจท่านไม่หยาบนะเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังนะแค่คำพูดเนี่ยก็ทำให้เกิดอกุศลได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องหัดพูดความจริงนะไม่พูดส่อเสียดให้เขาตีกันไม่พูดเพ้อเจ้อนะไม่พูดคำหยาบแล้วก็ไม่พูดเพ้อเจ้อ
พูดเพ้อเจ้อนี่เป็นเยอะนะทุกวันนี้พูดเพ้อเจ้อเป็นไงไม่จำเป็นต้องพูดแล้วก็พูดเรียกว่าพูดเพ้อเจ้อแล้วก็ทุกวันนี้เราไม่ได้พูดด้วยคำพูดก็ได้เราใช้คีย์เอาก็คือการถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดของเราไปสู่คนอื่นมันก็คือการพูดนั่นแหละแต่พูดด้วยตัวหนังสือไปดู Facebook ดูอะไรเข้านะแล้วเราจะพบว่าพูดเพ้อเจ้อเป็นยังไงเต็มไปหมดเลยนะพูดโดยที่ไม่จำเป็นนะเพราะฉะนั้นละเสียนะถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยนะเรามีกุศลกรรมบททางกาย3ข้อคือศีล3ข้อนะกุศลกรรมบททางวาจา4ข้อนี่คือศีลข้อ4ไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อนี้ทางจิตใจนะมโนกรรมที่ดีก็คือไม่อยากได้ของคนอื่นไม่โลภรู้จักโลภไหมเราทำมาหากินอันนี้ไม่เรียกว่าโลภนะเราทำหน้าที่ของเราโลภตัวนี้หมายถึงอยากได้ของคนอื่นเขาเห็นเขามีอะไรสวยๆก็อยากได้นะอยากมีโอกาสขโมยก็ขโมยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นอกุศลนะแต่ถ้าเราเห็นแล้วอยากได้ของเขาเรามีสติรู้ทันเราไม่เอานี่เป็นกุศลของเรานะเป็นกุศลทางใจของเราเราไม่โลภตัวที่2คือไม่พยาบาทรู้จักพยาบาทไหมมุ่งร้ายอยากให้เขาชิบหายวายป่วงอะไรอย่างเงี้ยนะพยาบาทนะพยาบาทก็ทำให้จิตของเราเต็มไปด้วยโทสะนะกิเลสของเราก็จะแรงขึ้นกุศลเราก็จะหายไปเพราะฉะนั้นทางใจนะพยายามรักษาไว้นะรักษามีสติคอยรักษาใจของเราไว้ใจของเราโลภเรารู้ทันเราก็จะไม่ไปเอาของคนอื่นทุกวันนี้มีข่าวเยอะนะเห็นมีคลิปฝรั่งมันทำเยอะเลยมาเที่ยวสงกรานต์เมืองไทยลืมกระเป๋าตังค์ลืมมือถือทำตกหายอะไรเนี่ยแท็กซี่ก็อุตส่าห์เอาไปคืนอะไรเงี้ยเขาชมคนไทยนะว่ามีวัฒนธรรมสูงบอกถ้าเป็นประเทศของเขาเหรอไม่ต้องทำตกหรอกมีสมบัติอะไรอยู่ในรถนะเจ้าของลงจากรถปุ๊บทุบกระจกเลยนะหลายประเทศเป็นอย่างนั้นแล้วนะมันเสื่อมมันทรามเพราะว่ามันไม่มีศีลธรรมในจิตใจของผู้คนละมันก็เสื่อมลงเรื่อยๆบางประเทศนะเป็นประเทศยิ่งใหญ่นะมหาอำนาจประชาชนไม่เรียนหนังสือก็ได้เพราะมีเสรีภาพทำอะไรก็ได้นะเสร็จแล้วก็ทำมาหากินไม่เป็นสุดท้ายก็เป็นโจรเต็มบ้านเต็มเมืองเลยบ้านเมืองหาความสุขความสงบอะไรไม่ได้เลยเนี่ยเขาชมเมืองไทยนะว่าเนี่ยขนาดอุ้มลูกมานะจะกินข้าวคนไทยแย่งลูกไปอุ้มเลยแล้วลูกฝรั่งมันน่าอุ้มก็เอาไปอุ้มก็คงรู้สึกคล้ายๆอุ้มลูกหมาน่ารักอะไรเงี้ยนะก็เขารู้สึกคนไทยดีใจดีอะไรเงี้ยไม่เจอไอ้พวกอุ้มเด็กเอาไปขายยังไม่เจอนะถ้าเจอแล้วมันจะบอกว่าเมืองไทยร้ายน่าดูจริงๆที่ไหนมันก็มีคนดีมีคนร้ายนะไม่ใช่ดีตลอดร้ายตลอดหรอกนี้เผอิญคนต่างชาติมันมาเห็นคนไทยที่ดีมันก็ปลื้มนะคนไทยก็ปล่อยได้หน้าไปด้วยนะเนี่ยเราพยายามฝึกตัวเองนะฝึกใจของเราไม่โลภไม่โกรธไม่พยาบาทนะและสุดท้ายเลยสิ่งที่เป็นกุศลสูงสุดนะคือการสร้างสัมมาทิฏฐิสร้างความรู้ถูกความเข้าใจถูกในธรรมะนะสัมมาทิฏฐินะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยนะเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาถ้าถามว่าพระพุทธศาสนาคืออะไรเราชาวพุทธต้องตอบได้นะคือสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิก็คือเรารู้อย่างน้อยที่สุดนะรู้เรื่องอริยสัจสี่นะถ้าเรารู้ได้เนี่ยสัมมาทิฏฐิตัวนี้จะนำเราไปสู่ความเป็นพระอริยบุคคลพระอริยบุคคลมีจริงพระโสดาพระสกทาคาพระอนาคาพระอรหันต์มีจริงๆไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่คำพูดหลอกเด็กบางคนบอกพุทธเจ้าเอานิพพานมาหลอกให้คนทำดีท่านจะไปหลอกทำไมนะจิตของท่านมันเลยขั้นที่จะหลอกใครไปแล้วนะท่านบอกความจริงให้ต่างหากแล้วทำไงเราจะเกิดทิฏฐิที่ถูกต้องมีสัมมาทิฏฐินะเราต้องฝึกกรรมฐานนะฝึกปฏิบัติธรรมะให้ดี
สัมมาทิฏฐิคือการรู้แจ้งแทงตลอดในเรื่องของอริยสัจสี่แล้วก็รู้ว่าสิ่งทั้งหลายเกิดจากเหตุมีเหตุสิ่งนั้นก็เกิดไม่มีเหตุสิ่งนั้นก็ไม่เกิดมีเหตุสิ่งนั้นก็เกิดหมดเหตุสิ่งนั้นก็ดับนะเนี่ยสัมมาทิฏฐิเป็นเรื่องเหตุกับผลนะและเหตุกับผลนะพอมาสู่เรื่องสุขเรื่องทุกข์กับเรื่องพ้นทุกข์นะมันก็คือเรื่องของอริยสัจสี่เหตุของความทุกข์ก็คือความอยากเมื่อไรใจเราเกิดความอยากใจเราจะเกิดความทุกข์นี่คืออริยสัจสี่นะแล้วก็เมื่อไรใจเราเข้าถึงอริยมรรคนะเราก็จะพ้นทุกข์เราจะเข้าถึงพระนิพพานเพราะฉะนั้นเราจะมีเหตุฝ่ายชั่วกับเหตุฝ่ายดีเหตุฝ่ายชั่วให้ละเสียเหตุฝ่ายดีให้ทำให้มากนะงั้นเหตุฝ่ายชั่วคือความอยากผลของเหตุฝ่ายชั่วคือความทุกข์ท่านไม่ได้สอนให้ละทุกข์พวกเราอยากละทุกข์พวกเราเกลียดทุกข์พวกเราอยากมีความสุขพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้นพระพุทธเจ้าบอกทุกข์ให้รู้สิ่งที่ให้เราละนะคือความอยากคือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ทุกข์นั้นอยู่เฉยๆมันไม่ลอยมาเองหรอกมันต้องมีเหตุของทุกข์ก็คือความอยากในใจเราสังเกตดูทุกครั้งที่ใจเรามีความอยากนะใจเราจะมีความทุกข์เกิดขึ้นทุกครั้งไปไม่ว่าอยากดีหรืออยากชั่วก็จะเกิดความทุกข์จิตมันจะเกิดความดิ้นรนขึ้นมานะอย่างเราอยากได้บ้านหรูๆนะอยากได้คอนโดชั้นที่50อะไรเงี้ยใจอยากได้ยังไม่ได้ใจก็ดิ้นรนใจก็อยากได้ใจก็ทุกข์นะพอไปมีเงินไปซื้อคอนโดชั้นที่50แผ่นดินไหวก็อยากได้บ้านติดดินเห็นไหมเปลี่ยนความอยากแล้วนะความอยากเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดนะพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าพ่วงน้ำเสมอด้วยตัณหาคือความอยากเนี่ยไม่มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะอยากอยู่ตึกสูงพอได้อยู่ตึกสูงเอาแผ่นดินไหวเอาอยากอยู่บ้านเตี้ยๆติดดินอะไรเงี้ยกลับไปกลับมานะเห็นผู้หญิงสวยอยากได้เป็นเมียนะพอได้มาแล้วเมื่อไหร่มันจะตายสักทีนะนี่ความอยากมันเปลี่ยนนะทีแรกอยากได้มาพออยู่มานานๆเบื่อแล้วอยากให้มันไปเวลาอยากได้ผู้หญิงมาสักคนหนึ่งทุกข์ไหมกลุ้มนะจะได้ไม่ได้ต้องลุ้นน่ะผู้หญิงเขาโอเคแล้วพ่อเขาจะว่าไงแม่เขาจะว่าไงปู่ย่าตายายเขาโอเคไหมบ้านเราล่ะโอเคด้วยหรือเปล่าอะไรเนี่ยเรื่องที่ต้องคิดนะเยอะมากเลยแล้วมาอยู่ด้วยกันจะเอาอะไรกินจะทำมาหากินอะไรนะเรื่องเยอะแยะเลยนะเรื่องต้องคิดมากมายเลยแค่อยากได้เมียสักคนหนึ่งเนี่ยต้องคิดมากมายแล้วภาระในใจเกิดขึ้นภาระที่ใจนั่นแหละคือตัวทุกข์ของเรานะมีเกิดขึ้นตลอดเวลาอยากดีก็ทุกข์นะอยากดีก็ทุกข์อย่างคนดีอย่างนั่งสมาธิแล้วอยากสงบอยากสงบนะจิตมันยิ่งดิ้นจิตมันไม่สงบหรอกงั้นเคล็ดลับของการนั่งสมาธิให้จิตสงบนะคืออย่าอยากสงบทำกรรมฐานของเราไปนะเช่นหายใจเข้าพูดหายใจออกโทไปจิตสงบก็ช่างจิตไม่สงบก็ช่างเราทำหน้าที่ตามรู้ตามเห็นการหายใจไปเรื่อยๆนะถ้าเราทำอย่างนี้นะใจเราเป็นกลางไม่ได้อยากสงบไม่ได้เกลียดความฟุ้งซ่านใจเราจะไม่ดิ้นรนใจมันจะสงบอย่างรวดเร็วเลยนะแต่ก่อนที่หลวงพ่อจะพูดตัวนี้ได้นะหลวงพ่อก็ต้องผ่านประสบการณ์หลวงพ่อฝึกสมาธิมาตั้งแต่7 ขวบนะฝึกแรกๆสมาธิหมูมากเลยนะครูบาอาจารย์บอกให้หายใจเข้าพูดออกโททำปุ๊บเดียวสงบเลยนี่พอสงบแล้วมันจำได้ให้ทำอย่างนี้แล้วสงบนะก็อยากสงบแล้วคราวนี้พออยากสงบพอลงมือนั่งเมื่อไหร่จะสงบเมื่อไหร่จะสงบไม่สงบแล้วคราวนี้เพราะอะไรเพราะความอยากมันแทรกแล้วนะความอยากเกิดขึ้นนะความทุกข์มันก็ตามมาทันทีเลยจิตมันก็ดิ้นจิตมันดิ้นแล้วมันจะสงบได้ยังไงเนี่ยเพราะเราต้องมาสร้างสัมมาทิฏฐิให้ถูกนะสิ่งที่เรียกว่าทุกข์คืออะไรสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ก็คือร่างกายจิตใจของเรานี่เองทุกข์มันอยู่ที่ร่างกายใช่ไหมทุกข์มันอยู่ที่จิตใจทุกข์มันไม่ไปอยู่ที่ต้นไม้หรอกทุกข์มันไม่ไปอยู่ที่เก้าอี้หรอกใช่ไหมทุกข์มันอยู่ที่กายที่ใจของเรานี้เราไม่หนีทุกข์เพราะอะไรเพราะหนีไม่ได้มีร่างกายแล้วยังไงก็ต้องแก่ยังไงก็ต้องเจ็บยังไงก็ต้องตายเราหนีมันไม่ได้มีจิตใจนะเราก็ต้องกระทบอารมณ์ที่ดีบ้างกระทบอารมณ์ที่ไม่ดีบ้าง
เราเลือกไม่ได้เราห้ามไม่ได้นะนี่ทำยังไงล่ะเราก็ไม่หนีทุกข์ทุกข์เกิดขึ้นท่านบอกทุกข์ให้รู้สมุทัยคือเหตุของทุกข์ให้ละสมุทัยคือความอยากนั่นแหละนะเพราะงั้นเวลาความทุกข์เกิดขึ้นสมมติว่าเราเอาไงเดียไม่สบายเอาไงไม่สบายเราอยากให้หายเราจะยิ่งทุกข์ซ้ำซ้อนเวลาเราไม่สบายเนี่ยเรามีความทุกข์ทางร่างกายตอนที่เราอยากให้หายป่วยเราจะเกิดความทุกข์ทางใจซ้อนขึ้นมานะความทุกข์กลายเป็นดับเบิลนะทีแรกเกิดที่ร่างกายไม่สบายอยากให้มันหายกลุ้มใจมันเมื่อไหร่มันจะหายกลุ้มใจเมื่อไหร่มันจะหายเนี่ยความทุกข์ทางจิตใจมันเกิดขึ้นพระพุทธเจ้าท่านถึงสอนบอกว่าคนทั่วๆไปที่ไม่เคยศึกษาธรรมะนะเวลาเกิดความทุกข์ในร่างกายแล้วมันจะเกิดความทุกข์ทางใจเนี่ยซ้อนเข้ามาเหมือนคนถูกยิงด้วยลูกธนูดอกที่หนึ่งนะคือความทุกข์ทางร่างกายพอเกิดแล้วจะต้องถูกซ้ำด้วยดอกที่สองคือความทุกข์ทางจิตใจแต่ถ้าเราหัดภาวนานะปฏิบัติของเราเรื่อยๆสุดท้ายเราจะเหลือแต่ความทุกข์ทางร่างกายนะใจเราไม่ทุกข์หรอกเวลาเราแก่เราก็รู้สึกธรรมดาเกิดมาแล้วมันก็ต้องแก่เวลาเราเจ็บเราก็รู้ว่าธรรมดาเกิดมาแล้วก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเราเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดานะใจเรายอมรับได้ถ้าใจเรายอมรับได้นะว่าร่างกายต้องแก่พอแก่เราก็ไม่ทุกข์ใจเรายอมรับได้ว่าเราต้องเจ็บพอเจ็บเราก็ไม่ทุกข์ถ้าใจยอมรับได้ว่าวันหนึ่งก็ต้องตายถ้าจะตายเราก็ไม่ทุกข์นะสิ่งที่ทุกข์ก็คือร่างกายแต่จิตนี้จะไม่ทุกข์ด้วยเนี่ยธรรมะมันวิเศษตรงเนี้ยสามารถทำลายล้างความทุกข์ในใจเราได้ส่วนความทุกข์ในร่างกายนะเป็นเวรเป็นกรรมเราเกิดมากรรมส่งผลมาให้เรามีร่างกายชนิดนี้นะก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเป็นธรรมชาติธรรมดาแต่ถ้าอยากไม่แก่อยากไม่เจ็บอยากไม่ตายอันนี้เจ็บซ้ำซ้อนนะแต่ถ้ารู้สึกมันธรรมดามันก็จะเจ็บแต่ร่างกายแต่ใจไม่เดือดร้อนนะหลวงพ่อตอนปี59หลวงพ่อเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองไปอยู่โรงพยาบาลศรีราชนะไม่ได้ออกมาเลยอยู่แต่ในห้องนั้นนะถ้าออกจากห้องนั้นก็คือเข้าห้องผ่าตัดบ้างห้องโน้นห้องนี้บ้างล้วนแต่ห้องที่เจ็บตัวทั้งนั้นนะที่ออกไปนะอยู่ในห้องพักถึงเวลาก็มาเจาะโน้นเจาะนี่เจ็บตลอดนะ4 เดือนกว่าๆนะ4 เดือนครึ่งที่อยู่ในโรงพยาบาลไม่ได้ไปไหนเลยนะวนเวียนอยู่ทุกวันมีแต่เรื่องเจ็บตัวนะพยาบาลก็ชอบมาถามหลวงพ่อเขาปิดป้ายห้ามเยี่ยมไว้นะหน้าห้องห้ามเยี่ยมเดี๋ยวหมอก็มาเดี๋ยวพยาบาลก็มาเดี๋ยวเพื่อนหมอก็มาเดี๋ยวเพื่อนพยาบาลก็มานี่พวกห้ามเยี่ยมทั้งนั้นเลยเข้ามาเต็มนะมาทุกวันนะมาทั้งวันนะเราอยากนอนซะหน่อยเอามาอีกแล้วอย่างเงี้ยนะเขามาถามหลวงพ่ออยู่โรงพยาบาลมาตั้งนานแล้วเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยนะหลวงพ่อเบื่อไหมหลวงพ่อกลุ้มใจไหมเบื่อไหมหลวงพ่อบอกหลวงพ่อไม่เบื่อหรอกเบื่อเป็นโทสะเราอยู่ตรงไหนเราก็มีความสุขของเราอยู่ตรงนั้นแหละเราฝึกจิตของเราสินะอยู่ตรงไหนเราก็อยู่ตรงนั้นแหละเราก็มีความสุขของเราได้นะเราเจ็บเฉพาะกายนะใจเราเนี่ยฝึกให้ดีเถอะแล้วมันไม่เจ็บนะยาวไปไหมเทศมา40 นาทีแล้ววันนี้จริงๆนึกว่าจะเทศไม่ได้นะเพราะเมื่อเช้าก็เทศมารอบหนึ่งแล้วเทศมา2 รอบเทศให้พระฟังอีกรอบเมื่อเช้าเบื่อหรือยังถ้าเบื่อจะได้เล่านิทาน เบื่อแล้วเหรอเบื่อแล้วไม่เล่าหรอกนิทานนะมันเรื่องหลอกเด็กนะเอาเรื่องจริงนะต่อไปนี้ทุกข์ให้รู้ความอยากนะให้ละเสียเวลาความอยากอะไรเกิดขึ้นในใจเราให้มีสติรู้ทันนะอยากสาวนิรันดรรู้ว่าอยากแล้วนะอยากหายป่วยรู้ว่าอยากแล้วนะอยากมีแฟนสวยๆรู้ว่าอยากแล้วอยากมีลูกฉลาดบางคนนะมาขอพรนะขอให้ได้ลูกที่ฉลาดหลวงพ่อมองแล้วหลวงพ่อก็ท้อใจพ่อมันก็ดูอย่างนั้นน่ะแม่ก็อย่างนั้นน่ะเราจะขอให้ลูกจีเนียสรูปหล่อรูปสวยอะไรเงี้ยนะมันลำบากนะ
เราจะให้พรเราก็อึดอัดอ่ะนะเอาตามความเป็นจริงก็แล้วกันนะบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามกรรมนะเพราะฉะนั้นพยายามนะอ่านใจตัวเองบ่อยๆการฝึกกรรมฐานไม่ยากอะไรสรุปเลยนะการฝึกกรรมฐานขั้นแรกสุดถือศีล 5ไว้แล้วกุศลของเราเจริญอกุศลเราจะลดลงศีล 5 ข้อนี้แหละรักษาไว้ให้ดีนะต่อมาก็คือหัดสังเกตความรู้สึกของตัวเองใจเรามีความสุขก็รู้ใจเรามีความทุกข์ก็รู้นะใจเราดีก็รู้ใจเราโลภใจเราโกรธใจเราหลงใจเราฟุ้งซ่านใจเราหดหู่รู้อย่างที่มันเป็นไม่ใช่ละนะให้รู้อย่างที่มันเป็นกลุ้มใจรู้ว่ากลุ้มใจนะคนส่วนใหญ่พอกลุ้มใจทำยังไงจะหายกลุ้มใจนี่อยากหายกลุ้มใจมันจะทุกข์ซ้ำซ้อนทันทีเลยนะเพราะงั้นต่อไปนะกลุ้มใจรู้ว่ากลุ้มใจเราก็จะเห็นนะความกลุ้มใจผ่านมาแล้วไม่นานมันก็ผ่านไปความรู้สึกทุกชนิดไม่ว่าดีหรือชั่วไม่ว่าสุขหรือทุกข์ล้วนแต่ผ่านมาแล้วต้องผ่านไปทั้งสิ้นนี่คือกฎของธรรมะเพราะทุกอย่างที่ปรุงแต่งขึ้นมาจะสุขหรือทุกข์จะดีหรือชั่วล้วนแต่เป็นความปรุงแต่งสิ่งใดที่เป็นความปรุงแต่งสิ่งนั้นไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์นะสิ่งนั้นบังคับไม่ได้เป็นไปตามเหตุไม่ใช่ตามที่เราอยากเนี่ยพยายามอ่านความรู้สึกของตัวเองนะคนทั่วไปมันเห็นดอกไม้สวยมันชอบดอกไม้เรานักปฏิบัติเห็นดอกไม้สวยใจเราชอบรู้ว่าใจเราชอบเห็นคนนี้เราเกลียดคนทั่วไปพอเห็นคนที่เกลียดก็จะไปคอยดูยิ่งเกลียดมากยิ่งแอบดูมากนะแปลกดีแทนที่จะหันหนีไปไม่คอยดูนะเกลียดคนนี้ก็ไปดูเขาของเราเห็นคนที่เราเกลียดมาเนี่ยเรารู้ว่าใจกำลังเกลียดเนี่ยแทนที่จะดูของข้างนอกรูปที่เห็นเสียงที่ได้ยินกลิ่นที่สัมผัสรสที่รู้นะหรือสิ่งที่มากระทบร่างกายหรือเรื่องราวที่คิดแทนที่จะรู้สิ่งเหล่านั้นนะรู้ลึกลงมาอีกชั้นหนึ่งรู้ว่าขณะนี้จิตใจของเราเป็นยังไงตามองเห็นรูปใจเรามีความสุขรู้ว่าใจมีความสุขไม่ใช่มัวแต่ดูไอ้รูปที่พอใจนะได้ยินเสียงเขาด่าใจเราโมโหรู้ที่ใจโกรธนี่ไม่ใช่ไปฟังเขาด่าเคยเป็นไหมเราถูกคนเขาด่านะประโยคเดียวนะเขาด่าจบปุ๊บเสียงนั้นก็หายไปแล้วแต่เราจำมาตั้ง10 ปีเราด่าตัวเองทุกวันเลยนะด้วยการคิดซ้ำๆมึงมาด่าเราว่าไอ้งั่งเนี่ยมันด่าประโยคเดียวไอ้งั่งนะไม่รู้แปลว่าอะไรแต่ว่าใจเราเนี้ยจำแล้วก็ด่าตัวเองทุกวันน้อยมันมาว่าเราไอ้งั่งมันมาว่าเราไอ้งั่งทุกวันเนี่ยเพราะใจเราไม่ได้รับการอบรมเพราะฉะนั้นต่อไปนะหูได้ยินเสียงใจเราไม่ชอบให้ดูที่ใจไม่ชอบนี่ไม่ต้องไปสนใจว่าเสียงมันพูดเรื่องอะไรนะดูที่ใจของเราเข้าไปเลยจมูกได้กลิ่นนะกลิ่นมันหอมคนทั่วไปพอกลิ่นหอมวิดอกอะไรเนี่ยจะสนใจออกไปข้างนอกเราเปลี่ยนนิดนึงได้กลิ่นหอมใจเราชอบรู้ว่าใจเราชอบแค่นี้เองนะคือสุดยอดของการปฏิบัติแล้วนะหลวงปู่มั่นเคยได้ยินชื่อท่านไหมหลวงปู่มั่นนะเป็นปรมาจารย์ครูบาอาจารย์สายวัดป่าท่านสอนดีนะบอกว่าทำสมาธิมากเนิ่นช้าคิดพิจารณามากฟุ้งซ่านหัวใจสำคัญของการปฏิบัติคือการเจริญสติในชีวิตประจำวันการเจริญสติในชีวิตประจำวันก็คือเมื่อตามองเห็นหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดอะไรต่างๆเนี่ยความรู้สึกอะไรเกิดที่จิตใจตัวเองอ่านให้ออกทำมันแค่นี้แหละนะมรรคผลนิพพานไม่หนีไปไหนหรอกนะทำให้ได้อย่างที่หลวงพ่อบอกนะมรรคผลนิพพานไม่ใช่เรื่องเหลือวิสัยที่คนธรรมดาอย่างเราจะทำได้นะนี่เทศจนถึงนิพพานแล้วเพราะงั้นต้องจบแล้วล่ะนะเตรียมเผาศพ ขอให้ทุกคนจะให้ไงดีให้มีความสุขเหรอก็โกหกกันอีกแหละนะทุกคนเป็นไปตามกรรมสุขบ้างทุกบ้างขอให้ทุกคนพยายามเจริญสติไว้อ่านจิตอ่านใจตัวเองให้มากที่สุดที่จะทำได้นี่คือพรที่ดีที่สุดแล้วนะที่จะให้กันได้
ลวงพ่ออนุโมทนานะทั้งเจ้าภาพอุตส่าห์ทำบุญให้คุณพ่อก็เป็นบุญของตัวเองด้วยแล้วที่อยากอนุโมทนามากเลยก็คือพวกเราในห้องเนี้ยหลวงพ่อไปเทศบางที่ต้องเทศไปด่าไปนะเพราะมันคุยไม่เลิกนะในขณะที่พวกเรานั่งฟังธรรมนะฟังด้วยความสงบด้วยความสำรวมอนุโมทนาจริงๆเลยนะอนุโมทนาจากใจเลยนะหายากมากเลยที่คนที่มางานศพแล้วไม่เห็นเป็นที่สังสรรค์นะถึงเวลาฟังธรรมแล้วตั้งใจฟังเป็นบุญใหญ่นะการฟังธรรมนะเป็นบุญสำคัญนะพวกเราได้ฟังธรรมแล้วนะอนุโมทนาด้วยนะปลื้มใจด้วยจริงๆ